ยินดีต้อนรับสู่ผู้กลุ่มเมืองสวรรค์สดใสกลิ้วลืมจะทบฟังดวงดาวเต้นรำในยามค่ำคืนการตามทางเลียบชายหาดใจเราล่องลอยในสายลมไฟนีออนสะท้อนด้วยน้ำเล่ากับสวรรค์บนดินสถานีต่อไปเดอะนะคะภูเก็ตหากคุณต้องการสัมผัสบรรยากาศเดอะนะคะภูเก็ตเชิญร่วมเดินทางกับเราและดื่มด่ำไปกับเสน่ห์ของถนนสายนี้ในวิดีโอ Next station the Naka Phuket step into the vibrant streets where colors flavors and culture unfold take a walk through the Naka Phuket
สถานีต่อไป M Sphere อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิก แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ Next station M Sphere Don't forget to like and subscribe and we'll see you in the next video